ม่อนคิดชวนน้องๆสนุกคิดเกมภาษาไทยพยัญชนะอะไรเอ่ยที่หายไปข้อหนึ่งกอไก่กล้วยข้อสองผอพึ่งผีเสื้อข้อสามดอเด็กดอกไม้ข้อสี่ปอปลาปลาข้อห้ารอลิงมะละกอข้อหกนอหนูหนูข้อเจ็ดรอเรือกระรอกข้อแปดสอเสือดินสอจบแล้วนะครับถ้าน้องๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ม่อนด้วยขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย